ครับวันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกหลัง CF กันนะครับง่ายอุปกรณ์ก็มีนี่นะครับควงแล้วก็หกเหลี่ยมนี่ครับผ้าเบรกหน้าหลังง่ายครับนี่ครับมีลูกสูบตรงนี้เราใช้ไขควงดันลูกสูบให้สุดโอเคนี่ครับจุดดำๆจะเจอเปลี่ยนหมดเลยง่ายซื้อลงมาใหม่จะได้ดูจริงแล้วตรงนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดยาวหน่อยถูกแล้วพอเราดึงออกปุ๊บเอาเบรกลุกไปดึงมาเลยครับนี่ลองกลางนะครับดูนี่ครับยังไม่หมดแต่ไปโดนทรายงานแข่งโดนทรายมาลองกลางหายหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนใหม่เลยครับโอ้ยยังเต็มอยู่เลยแต่เบรกไม่ได้แล้วตรงกลางนี่หายหมดแล้วแนะนำให้ซื้อตรงรุ่นนะจะใส่ได้ง่ายผมก็ได้จากศูนย์หน้าหลังเก็บใหม่เลยถ้ามันใส่ไม่ได้ลักษณะนี้นะใช้ยังไงลูกสูบให้ลูกสูบมันไปฟังจะใส่ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าในตัวผ้ามันเยอะอยู่คิดหน่อยผ้ามันบาบอีกยังเยอะอยู่ใส่ของผ้าไม่ได้ครับแค่นี้
เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยเลยเป็นเดิมตรงนี้โอ้โหครั้งนี้ทำอะไรโอเคครับบ๊ายบาย